สวัสดีครับวันนี้ผมจะขอเสนอเพลงที่ชื่อว่าเอลคามาชิโร่ครับซึ่งเพลงนี้นั้นผมถือว่าเล่นได้ดีมากๆครับครั้งนี้ผมถ่ายในห้องเก็บเสียงล่าสุดครับที่เพิ่งมาใหม่ครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเริ่มเลยนะครับ3 2 1
วัสดีครับขอบคุณครับเอลมันชิโร่นี่ก็ขอบคุณคนที่ฟังด้วยนะครับบางทีช่วงเร็วผมอาจจะฟังเสียงไม่รู้เรื่องสักเท่าไหร่ครับขอให้ชมด้วยความสนุกนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วนะครับกำลังอยู่เดี๋ยวหล่นหาย